ในคลิปวิดีโอถัดมานะครับเราก็จะมาดูในเรื่องของการนำนะครับตรงเทคโนโลยีหุ่นยนต์นะครับมาใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆนะครับในตัวอย่างที่1นะครับเป็นการใช้เทคโนโลยีหุ่นยนต์นะครับมาใช้ในด้านของโรงงานอุตสาหกรรมนะครับเทคโนโลยีหุ่นยนต์นะครับในโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยเรามีใช้มานานแล้วนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยมีการนำมาใช้ค่อนข้างที่จะมากขึ้นนะครับเนื่องจากปัจจัยที่ว่าเทคโนโลยีของหุ่นยนต์เนี่ยมีราคาหรือว่ามีต้นทุนที่ต่ำลงนะครับโรงงานอุตสาหกรรมขนาดเล็กหรือขนาดกลางเนี่ยครับจะเริ่มนำเทคโนโลยีหุ่นยนต์เข้ามาใช้มากขึ้นนะครับจากในภาพครับตัวอย่างของการนะครับประกอบรถยนต์นะครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ใช้หุ่นยนต์เกือบ 100% นะครับในการประกอบรถยนต์นะครับโดยหุ่นยนต์เนี่ยจะจับชิ้นส่วนต่างๆครับเข้ามาประกอบแล้วก็จะมีการเชื่อมต่อนะครับมีการขันน็อตอะไรนะครับเทคโนโลยีหุ่นยนต์เนี่ยช่วยทำให้เรื่องของความผิดพลาดในการทำงานเนี่ยมีน้อยลงมากนะครับหรือแม้กระทั่งครับอีกอันนึงครับเทคโนโลยีในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับอย่างเช่นในเรื่องของการจัดนะครับในเรื่องของการผลิตอาหารนะครับของโรงงานใน CP นะครับโรงงานใน CP นะครับจะใช้หุ่นยนต์นะครับในการผลิตอาหารสำเร็จรูปนะครับที่เราทานกันอยู่ทุกวันนี้นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับตัวข้าวกล่องครับก็จะใช้ตรงหุ่นยนต์นะครับในการผสมนะครับอาหารหรือว่าแพ็คอาหารนะครับเพื่อที่จะผลิตนะครับให้ได้เยอะๆนะครับเพื่อจะให้สามารถที่จะส่งออกไปต่างประเทศได้นะครับหรือว่าให้เพียงพอต่อการความต้องการนะครับสินค้านะครับในแต่ละวันนะครับในเรื่องของระบบการขนส่งต่างๆในโรงงานนะครับก็มีการนำเทคโนโลยีหุ่นยนต์เข้ามาใช้นะครับในเรื่องของที่เราจะนำนะครับอุปกรณ์ต่างๆนะครับหรือว่าวัสดุต่างๆเนี่ยจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งนะครับภายในโรงงานเนี่ยเมื่อก่อนเราจะต้องใช้คนนะครับในการเข็นหรือเราต้องใช้คนในการขับรถนะครับไปส่งอุปกรณ์ต่างๆตามจุดต่างๆนะครับในโรงงานอุตสาหกรรมตอนนี้นะครับก็จะใช้นะครับตรงระบบที่เรียกว่าระบบรางอัตโนมัตินะครับหรือหุ่นยนต์อัตโนมัติเนี่ยที่จะขนนะครับตัวอุปกรณ์ตัวของนะครับบางอย่างที่เราต้องการขนไปยังจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งเนี่ยก็จะใช้หุ่นยนต์เข้ามาแทนที่นะครับในตัวอย่างถัดมานะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของตรงเทคโนโลยีหุ่นยนต์ที่เอามาใช้ในเรื่องของการแพทย์นะครับในทางการแพทย์นะครับได้นำเทคโนโลยีหุ่นยนต์นะครับเข้ามาช่วยในเรื่องของการผ่าตัดนะครับเพราะว่านะครับหุ่นยนต์เนี่ยมันมีความสามารถนะครับที่จะขยับหรือว่าเคลื่อนไหวในลักษณะที่มนุษย์เนี่ยอาจจะทำยากนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเราต้องการจะผ่าตัดนะครับแผลขนาด3มิลลิเมตรเลยเนี่ยครับซึ่งมันอาจจะควบคุมยากโดยมือของคนนะครับเราสามารถที่จะใช้นะครับหุ่นยนต์เนี่ยช่วยในการผ่าตัดได้นะครับโดยนะครับทุกวันนี้ถ้าในเรื่องของการผ่าตัดตานะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะต้องใช้หุ่นยนต์นะครับในการผ่าตัดโดยที่มีคุณหมอนะครับเป็นคนควบคุมหุ่นยนต์นั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับหรือแม้กระทั่งครับปัจจุบันนี้นะครับก็อาจจะมีระบบการผ่าตัดทางไกลนะครับซึ่งนะครับในบางโรงพยาบาลเนี่ยอาจจะขาดแคลนแพทย์นะครับที่เชี่ยวชาญในการผ่าตัดแต่ละด้านนะครับจำเป็นจะต้องใช้นะครับแพทย์นะครับจากอีกโรงพยาบาลหนึ่งที่อยู่ห่างไกลออกไปนะครับทำการผ่าตัดโดยผ่านระบบผ่าตัดทางไกลนะครับโดยใช้หุ่นยนต์ครับเป็นตัวที่ทำการผ่าตัดกับคนไข้ตรงนั้นแทนนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับในการดูแลผู้ป่วยนะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับประเทศไทยหรือว่าหลายๆประเทศนะครับก็จะเข้าสู่ยุคในที่เราเรียกว่ายุคของสังคมผู้สูงอายุใช่ไหมครับในการดูแลผู้สูงอายุเนี่ยครับจะต้องใช้ทรัพยากรมนุษย์นะครับค่อนข้างจะเยอะนะครับการที่เข้ามาทดแทนโดยปัจจุบันนี้เราได้นำหุ่นยนต์นะครับประเทศไทยเองก็จะมีหุ่นยนต์นะครับที่ใช้ในการดูแลผู้สูงอายุนะครับที่พัฒนาโดยคนไทยเองนะครับโดยหุ่นยนต์ตัวนั้นชื่อว่าหุ่นยนต์ดินสอนะครับหุ่นยนต์ดินสอเนี่ยครับจะเป็นตัวที่สามารถที่จะพูดคุยนะครับตอบสนองนะครับกับผู้สูงอายุภายในบ้านได้นะครับหุ่นยนต์ดินสอเนี่ยสามารถที่จะนะครับมีหน้าจอนะครับสำหรับคุยกับระบบนะครับหรือว่ามีตรงระบบที่เป็นเรียก emergency call นะครับเพื่อที่จะเรียกรถนะครับพยาบาลมารับนะครับผู้สูงอายุได้นะครับหรือนะครับผมมีตัวอย่างอีกตัวหนึ่งนะครับหุ่นยนต์พิลโลนะครับหุ่นยนต์พิลโลเนี่ยครับเป็นหุ่นยนต์ที่ใช้ในการจ่ายยานะครับให้กับผู้สูงอายุหรือว่าผู้ป่วยนะครับในแต่ละมื้อนะครับเมื่อห
หุ่นยนต์พิลโลนะครับมันจะจดจำใบหน้าของคนใช้อยู่นะครับแล้วพอถึงเวลานะครับอย่างเช่นตอนเช้าผมเดินมาที่หุ่นยนต์พิลโลนะครับหุ่นยนต์พิลโลก็จะบอกผมให้ทานยาอะไรบ้าง แล้วก็หุ่นยนต์พิลโลก็จะส่งยานะครับที่ผมต้องทานนะครับลงมาในแก้วแล้วผมก็สามารถที่จะทานยาอันนั้นได้นะครับหากนะครับลืมทานยามื้อใดๆนะครับหุ่นยนต์พิลโลก็จะทำการแจ้งเตือนไปยังมือถือนะครับหรือว่าแจ้งเตือนไปยังคนดูแลนะครับเพื่อที่จะบอกว่ายังไม่ได้ทานยาตัวนั้นนะครับในเรื่องของการขนส่งนะครับก็มีการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีหุ่นยนต์เข้ามาช่วยเป็นอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะนะครับในเรื่องของการจัดเรียงสินค้านะครับเพื่อจะจัดส่งไปที่ต่างๆนะครับถ้าเราใช้คนในการจัดเรียงสินค้าแพ็คเข้ากล่องนะครับเพื่อที่จะส่งไปยังที่ต่างๆเนี่ยก็จะต้องใช้เวลาค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่ถ้าเราใช้นะครับตัวระบบหุ่นยนต์เข้ามาช่วยเนี่ยมันก็จะจัดเรียงได้เร็วขึ้นแล้วก็มีความแม่นยำมากขึ้นนะครับอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับอันนี้เป็นการเป็นการจัดเรียงสินค้าในคลังสินค้านะครับของ CP นะครับซึ่ง CP เนี่ยมีอาหารแช่แข็งนะครับจำเป็นจะต้องอาหารเนี่ยครับจำเป็นจะต้องแช่แข็งในอุณหภูมิ-20 องศาตลอดเวลานะครับการที่เราจะให้คนนะครับไปจัดนะครับขนย้ายสินค้าออกจากสต็อกเนี่ยจำเป็นจะต้องคนเนี่ยจะต้องใส่เสื้อกันความหนาวแล้วก็แต่ละคนเนี่ยครับก็ไม่สามารถที่จะต้านทานอุณหภูมิที่ติด-20 องศาได้เป็นเวลานานนะครับดังนั้นนะครับในระบบการจัดนะครับตรงสต็อกของอาหารแช่แข็งของ CP เนี่ยครับก็จะใช้นะครับระบบหุ่นยนต์เข้ามาในการจัดเก็บแล้วก็ในการแยกนะครับจัดสินค้าลงในกล่องต่างๆเพื่อที่จะจัดส่งไปยังเซเว่นสาขาต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับระบบคัดแยกสินค้าของนะครับไปรษณีย์นะครับของระบบเคอรี่เนี่ยครับก็จะใช้นะครับระบบหุ่นยนต์หรือระบบรางอัตโนมัติเนี่ยครับในการช่วยคัดแยกสินค้านะครับไปยังจังหวัดต่างๆไปยังกล่องต่างๆนะครับเพื่อที่จะส่งนะครับสินค้าไปให้ได้ถูกที่นะครับแล้วก็ในเรื่องของการนำหุ่นยนต์เข้ามาใช้เนี่ยครับมันก็จะเกิดความผิดพลาดที่น้อยลงนะครับแล้วก็ใช้นะครับจำนวนทรัพยากรของคนนะครับใช้เวลาเนี่ยน้อยลงนะครับทำให้นะครับการขนส่งเนี่ยมันมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็มีความรวดเร็วมากขึ้นนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับที่เรานำหุ่นยนต์มานะครับในเรื่องของการทำความสะอาดนะครับสถานที่ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสนามบินนะครับในห้างใหญ่ๆนะครับเราก็สามารถที่จะใช้หุ่นยนต์ตัวนี้นะครับช่วยในการทำความสะอาดนะครับเราไม่จำเป็นจะต้องใช้แม่บ้านจำนวนเยอะนะครับเราใช้หุ่นยนต์ตัวนี้ทำความสะอาดครับหรือแม้กระทั่งในบ้านของเราเองก็ตามนะครับตอนนี้นะครับเราก็จะมีหุ่นยนต์นะครับช่วยอำนวยความสะดวกในเรื่องของการทำความสะอาดต่างๆมากมายนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างหุ่นยนต์นะครับที่ประกอบอาหารนะครับซึ่งหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับจะทำอาหารให้เราทานนะครับโดยที่เราสามารถที่จะเลือกเมนูนะครับเลือกอาหารที่อยากจะทานแล้วหุ่นยนต์ก็สามารถจะทำอาหารให้เราทานได้